อิสลามเป็นศาสนาที่มีอัตราการขยายตัวสูงที่สุดในโลกและอาจจะกลายเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในปี 2613 ค่ะ Pew Research Center เผยผลวิจัยเกี่ยวกับการขยายตัวของศาสนาต่างๆทั่วโลกซึ่งใช้เวลาศึกษานานถึง 6 ปีพบว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีอัตราการขยายตัวมากที่สุดในโลกขณะที่ผู้นับถือศาสนาพุทธมีแนวโน้มลดลงค่ะ ทำไมต้องอิสลามผมเองก็ถามคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันนะผมตระหนักได้ว่านี่คือศาสนาบูชาพระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงถ้าคุณลองศึกษาศาสนาคริสต์เขาก็จะบอกว่าเขาบูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียวแต่เขาเชื่อว่าพระเจ้าคือตรีองค์เดียวแต่เขาเชื่อว่าพระเจ้าคือตรีเอกานุภาพถ้าคุณลองดูที่ฮินดูเขาบอกว่าพระเจ้าเป็นล้านองค์นั่นแหละก็คือพระเจ้าองค์เดียวและประเด็นสำคัญก็คือศาสนาที่บูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียวเข้าใจความเป็นพระเจ้ามากที่สุดองค์เดียวเข้าใจความเป็นพระเจ้ามากที่สุดนั่นก็คือศาสนาอิสลามทีนี้เรามาดูที่กุรอานเป็นคัมภีร์เดียวในโลกนี้ที่ถูกรักษาไว้เป็นอย่างดีและยังมีเรื่องเหนือเชื่ออีกมากมายที่เราสามารถเห็นได้จริงๆตัวอย่างเช่นสิ่งที่อัลลอฮ์